เคฮะตอนนี้ก็ยกตู้นะครับขึ้นหลังกระบะแล้วนะเป็นอย่างนี้เลยครับนี่ตรงนี้ก็จะเปิดได้นะครับแล้วก็ระบบไฟมาแล้วเรียบร้อยนะครับเปิดแอร์ได้ประมาณ7 ชั่วโมงนะครับผมวันนี้นะระบบไฟนะครับของพี่ธนานะครับแล้วก็ห้องน้ำเดี๋ยวจะบิ้วภายในอีกทีหนึ่งนะครับพวกเก็บสีอะไรภายในเนี่ยเดี๋ยวจะมาบิ้วอีกทีหนึ่งตอนนี้ก็น่าจะพร้อมที่จะไปเดินทางกันแล้วแหละเจาะนะครับหน้าต่างนะครับเวลาขับรถจะได้มองเห็นข้างหลังนะครับผมเจาะมาแล้วเป็นประมาณนี้ก็ทรงนี้นะครับใน EP รถบ้านนะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวห้องน้ำเนี่ยค่อยไปติดตามกันในคลิปต่างๆนะครับผมแล้วก็ติดโชคไฟฟ้านะครับโชคไฟฟ้าติดเรียบร้อยแล้วเวลาใช้งานก็เอาต่อเข้ากับไฟตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะยกขึ้นได้เลยแบบออโต้นะครับโอเคเดี๋ยวจะติดพวกรีโมทอะไรเข้าไปด้วยตอนนี้เรื่องภายในก็นี่แหละครับประมาณนี้ภายในยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะครับต้องเก็บไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็พร้อมที่จะเดินทางแล้วแหละก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมใน EP ที่ไปเดินทางนะครับสำหรับซีรีส์ที่จะเป็นรถบ้านประมาณนี้แล้วกันครับเดี๋ยวห้องน้ำฝักบัวอะไรเนี่ยค่อยไปดูที่ตอนที่ไปแคมปิ้งจริงๆเลยแล้วกันนะประมาณนี้นะครับก็ใน EP รถบ้านกลางเต็นท์ก็มีประมาณนี้แหละครับที่สร้างขึ้นมาเนาะก็จะจบซีรีส์ไว้ที่ EP นี้เลยนะครับยังไงก็ฝากติดตามในการเดินทางด้วยนะครับโอเคไปแล้วครับสวัสดีครับ